Not to have a conclusion or a definite answer of where the textile industry will go in the future in this country, but to actually open a forum for discussion and hopefully to kickstart something in this country. ในเวลาก่อนที่จะเบรกไปสู่การเปิดเทศกาลครับขอเริ่มเป็นคำถามสั้นๆนะครับเพื่อที่จะให้ศิลปินหลายท่านเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็ได้สะท้อนมุมมองของแต่ละท่านออกมาในการที่เขาเข้ามาร่วมในโครงการของเราและก็สะท้อนภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสิ่งทอในแต่ละประเทศของศิลปินแต่ละท่านที่มาครับเราเริ่มการบรรยายจะโยนคำถามเลยนะครับหรือให้So we'll start a quick Q&A session so that all the participant artists will get to share their point of view and also, with their knowledge and the cultural background will be valuable for all the audience. ครับผมมีคำถามนะครับในเป็นหมายสั้นๆเพื่อที่ก็เรามีวิทยากรหลายท่านนะครับผมอยากให้เห็นภาพรวมแล้วก็เดี๋ยวจะพาสตัวคำถามไปสู่วิทยากรแต่ละท่านในแง่คิดของพันธลักษณ์สเตทนี้เรามองประเด็นที่น่าสนใจอันนึงที่ว่าผ้าไทยเนี่ยเรามีช่างทอที่เก่งมากเรามีนักศึกษาที่เรียนในสายวิชาสิ่งทอเยอะพอสมควรรอยต่อของอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะอยู่ตรงไหนผมอยากให้วิทยากรแต่ละท่านเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นของเขาจากประสบการณ์ตรงว่าแต่ละท่านเนี่ยซึ่งเป็นศิลปินดีไซเนอร์ที่ใช้ผ้าเป็นเบสเป็นแมทเทียลหลักใช้งานสิ่งทอเป็นแมทเทียลเขาพวกวิทยากรทั้งหลายเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงว่าผ้ามันจะต้องไม่ตายผ่านจากมือของเขาผ่านจากมันสมองของเขาผ่านจากกระบวนการผลิตหรือปัจจัยอื่นๆที่จะนำผ้าและสิ่งทอและแฟชั่นเนี่ยให้พัฒนาไปสู่ชีวิตร่วมสมัยจากวันนี้ไปสู่อนาคตครับผมอยากจะพาคำถามไปในแต่ละท่าน So from the curatorial statement, in Thailand we do have masterful artisans and craftsmen who can weave amazing fabric. We have design students, and from all of your personal experience, where do you think is the connection between the past, the present, and the future, and how can you help bringing this industry forward in the future? คนละสักประมาณ5 นาทีเนาะ2 นาทีครับเดี๋ยวขอเป็นโกวินกรตัวแทนของดีไซเนอร์คอลเลกทีฟโกวินกรครับครับก็สวัสดีนะครับผมคำถามที่คุณบอยบอกคือเบสก่อนก็คือว่าโกวินกรเราทำงานหลายๆรูปแบบนะครับแล้วก็เมนหลักๆที่เราทำโปรเจกต์อยู่ก็เป็นเรื่องของผ้าไทยที่เป็นผ้าไหมนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับเรามีช่างทอในประเทศไทยเยอะมากในขณะเดียวกันมันก็เห็นภาพเวลาลงพื้นที่ว่าเราคิดกันว่าคนใส่ซิ่งนะมันจะมีติดไม่เกินสัก3 รุ่นนะเดี๋ยวก็ลงหายตายจากกันไปหมดละแล้วเราว่ามันการทำในรูปแบบเดิมก็คือว่า
ช่างทอผ้าทอเสร็จปุ๊บออกมาเป็นผ้าแล้วก็เอาไปทำสิ้นซึ่งคนนุ่งสิ้นมันก็กำลังจะตายลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดชาวบ้านยังทำอย่างนี้กันอยู่โดยที่ป้อนเข้าสู่ตลาดที่มันเป็นทางตันนะครับมันก็ยังกลับไปเป็นมันก็จะเสื่อมไปไม่ช้าก็เร็วในขณะเดียวกันขณะที่ช่างทอเป็นช่างทอที่มีฝีมือแต่ช่างทอไม่พัฒนาจากจุดที่ตัวเองอยู่แล้วไปสู่งานที่มันร่วมสมัยมากขึ้นมันก็ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ในขณะเดียวกันที่เราพยายามพัฒนาในกระบวนการของประเทศไทยมันเกิดการพัฒนาผ้าที่ทำให้สวยทำให้วิจิตรแต่ปรากฏว่าทำอย่างนั้นมันกลายเป็นว่ามันยากมากจนไม่มีใครอยากจะทำต่อ So I'm just going to quickly summarize the points. So the first point was about the market, because right now there's only a handful of people who are wearing the traditional Thai textile. So maybe 3 generations, these market will no longer be there. And so for the same also goes for all the weavers who are now quite old, and maybe in the next 2-3 generation they also will not be there. So maybe we might need to look at a different market. And number 2 is all about the development of the design and the pattern. How can you make it adaptable to the contemporary lifestyle of the people? In my opinion, we have to give a new value and new life for the tradition. Of course, if we try to give a new value and new life in this tradition, there are so many ideas actually from the traditional resources, but it should be contemporary in these days, so that the young people have an interest to wear it, to see the performance, to see the exhibition, and also the technology for making these things. It should be also combined with the computer, because the problem same like in Indonesia, that young people prefer to work in the technology than tradition. So I think that's my opinion until yet, that it should be updated, and how people think, how people design, how to give a new value in the tradition. Thank you. คุณเทียมาบอกว่าเราก็จะต้องสร้างคุณค่ากับสิ่งทอให้มันเกิดขึ้นชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่นะครับจริงๆแล้วมันก็มีหลายไอเดียที่จะทำให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้ามาสนใจหรือหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งทอได้เช่นอาจจะมีการใช้ performance หรือมีการจัดนิทรรศการช่วยเล่าเรื่องที่มาที่ไปของมันหรือแม้แต่การที่นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาร่วมทำให้ในด้านของการผลิตสิ่งทอเหล่านี้ครับไม่ทราบอาจารย์กฤษมีจะเพิ่มเติมในส่วนคำถามนี้ไหมคะมีเล็กน้อยครับสำหรับผมก็คิดว่าประเด็นหลักเนี่ยคือเรื่องทัศนคติของช่างทอนะครับแล้วก็กับดีไซเนอร์เนี่ยครับเราอาจจะมุ่งประเด็นไปที่ว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจแล้วเราให้แบบทอยากๆแล้วทำไมเขาก็ไม่ค่อยอยากทอใช่ไหมครับจริงๆให้มองย้อนกลับไปจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เรื่องเงินกันนะซึ่งสิ่งที่เราติดขัดอยู่ตรงนี้คือว่าเราแบบง่ายกับแบบยากเราจ่ายเท่ากันแต่เราบ่นว่าเขาทำไมเขาไม่อยากทอทั้งที่เราขายได้ดีราคาดีขายราคาสูงจริงแต่ว่าเวลาคุณจ่ายเงินช่างทอหรือคุณจ่ายราคาเท่าเดิมนะมันก็เลยไม่ค่อยมีคนอยากทอนะครับงั้นปัญหาเราเนี้ยคือใครจะไปอยากนั่งทอนะครับก็อยากเข้าเมืองนั้นทำในกรุงเทพอย่างน้อยก็จะสนุกกว่านะครับนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงที่เรายังติดตรงนี้อยู่นะครับขณะเดียวกันบริษัทต่างชาติที่ผมรู้จักชาวต่างชาติที่มาทำประสบความสำเร็จเรื่องเท็กซ์ไทล์ที่เมืองไทยเนี่ยก็จะรู้จัก
คนไทยมากกว่าเราเองซะอีกคือเขาจัดให้ในราคาสูงให้หมู่บ้านก็คือเหมือนอยู่ในคอมมูนิตี้เลยนะครับแล้วก็จะเงินที่ได้มันโอเคที่ไม่ต้องแบบไปทำไร่อะไรอย่างเราที่เราทำกันอยู่เนี้ยคือช่างที่เขาไม่อยากทำมันจ่ายน้อยไงก็เลยต้องไปทำไร่ครับอันนี้มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับมันก็เลยเป็นวัฏจักรของเท็กซ์ไทล์อันนี้มุมมองผมนะจากที่ผมจำผัดมาครับ So in Ajahn Krit's opinion, maybe we can fine tune the point of view of the designer and the artisans or the weaver. Maybe we can improve the amount of compensation. Even though the design is really technically difficult, they would need to spend a lot of time on it, but they wouldn't get the same. They wouldn't get the same amount of compensation as the easier design. So it's not really worthwhile for them to spend all this time and doesn't get much in return. And if we can kind of resolve this problem, for example, a lot of foreign companies who can invest in Thailand, they're much better in regard to this issue. สุภาวินี ค่ะก็เป็นคำถามที่สำคัญนะคะสำหรับในยุคปัจจุบันที่เรามักจะถามถึงว่างานสิ่งทอที่อยู่ในยุคที่ทันสมัยอย่างนี้ค่ะในฐานะประเทศไทยที่เรากำลังผลิตคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักออกแบบดีไซเนอร์หรือนักศึกษาเพื่อมาทำหน้าที่ในการที่จะช่วยอนุรักษ์หรือองค์ความรู้ของความเป็น traditional คือประเพณีของการของช่างทอของไทยเนี่ยค่ะก็เลยขอตอบคำถามนี้ในมุมของว่าในมุมของนักออกแบบและนักศึกษาหรือว่านักศิลปินที่กำลังทำงานสิ่งทอค่ะในการที่เราจะนำองค์ความรู้ที่ความเป็นดั้งเดิมมาประยุกต์ใช้ในงานออกแบบปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะนำความรู้เหล่านั้นมาแล้วสิ่งสำคัญนะคะในการที่จะอนุรักษ์งานผ้าทอไทยหรือสิ่งทอให้ยังคงอยู่ต่อไปในรุ่นปัจจุบันและในอนาคตอะค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการอนุรักษ์อย่างเดียวแต่คำถามที่นักออกแบบจะต้องนำมาใช้ในงานออกแบบก็คือเราจะรักษาองค์ความรู้อย่างนี้ค่ะต่อไปในอนาคตยังไงนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เรามีแนวคิดในการทำงานทางด้านสิ่งทอเราอาจจะไม่ได้เอาความรู้ตะวันตกหรือสิ่งใหม่ๆในณปัจจุบันมาใส่ในงานเราอย่างเดียวแต่การที่เราหยิบความเป็น traditional practice หรือประเพณีหรือเทคนิคความเป็นดั้งเดิมของยุคสมัยก่อนที่บรรพบุรุษหรือเป็นภูมิปัญญาค่ะเป็นเรื่องของภูมิปัญญานำเข้ามาสอดแทรกในงานออกแบบที่ร่วมสมัยก็คิดว่าตรงนี้ค่ะมันจะช่วยรักษาองค์ความรู้เดิมให้ยังอยู่และควบคู่ไปกับการพัฒนาในการสร้างสรรค์ผลงานที่มันเป็น innovative textile อะค่ะที่มันสามารถอยู่ในยุคสมัยแล้วก็ก้าวต่อไปในอนาคตได้อะค่ะ So from the point of view of the designer, designers should learn to keep the traditional wisdom and the way that people make these textile, but at the same time, how do you bring all these traditional wisdom with them into the future and also create something that appropriate for contemporary life. Would you like to give some comment, please? Thank you. So it's been such a enriching course, almost like course just going through the different participants' input. From an artist coming from Cambodia, it is slightly different in a way that we realize how lucky when there are such structures like education to
implementation of the school system into giving values, in teaching the old traditional motifs and how to renew that, as in the first talk, for example, in this morning. And then we have also seen the critical point of view from different artists, and also the very sophisticated integration by looking at the old traditional Chinese motif from Mandy's research on the different costumes. ครับคุณมารินบอกว่าจากการที่เธอเป็นศิลปินจากกัมพูชานะครับได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราโชคดีมากเลยที่เรามีระบบการศึกษาที่ช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ให้ทำให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยทั้งวันเนี่ยก็ได้ความรู้อะไรมากมายเลยแล้วก็จนมาถึงกระบวนการในเรื่องของการค้นคว้าและวิจัยจากตัวอย่างสุดท้ายที่สปีกเกอร์ของเรานะครับได้ไปทำการค้นคว้าคอสตูมของชุดโอเปร่า In a way, to be able to have all of that, we have to have something from the beginning. But if that something from the beginning has been destroyed, like it has been in our Cambodian recent history, then all of that we talked about from this morning, we can put many question marks because everything needs to be retraced. So things that we take for granted, in a way, we haven't got at that stage yet. So everything is kind of have to be done in a way. ก็เหมือนกับว่าเวลาเราจะเริ่มทำอะไรครับการที่เรามีทุนอยู่มันก็เป็นเรื่องที่ดีก็การที่เรามีวัฒนธรรมเหล่านี้มีองค์ความรู้เรื่องการศึกษาหรือว่ามีการสร้างชุดความรู้ตรงนี้อยู่เนี่ยมันก็เป็นทุนที่ดีที่ทำให้เราสามารถพัฒนาต่อไปได้โดยที่เราไม่ต้องทิ้งอะไรแล้วก็ไม่ต้องเริ่มมันใหม่ทุกครั้ง So I wouldn't say that necessarily like we needed to be assisted or anything like that. On the contrary, I would more put in that context of actually something that we have lost. We have already that somewhere within us, and I will go expand on that tomorrow. But in terms of our own traditional weaving, for example, just to put things in context, the last refugees to return back to Cambodia, that was only in 91. So in terms of this year, to 2016, it's only been a quarter of a century since the last refugees returned back. So it means that the revival of the silk industry in terms of tracing back all the motifs and all the skills, and that was only made possible with the help of the United Nations. So it takes a long time. It takes a long time to heal the scars of war, and so we cannot in Cambodia for now talk about motif weaving or loss of wisdom and without talking about the history, the recent history, because the loss it is so tremendous that we cannot bypass it. แล้วก็เมื่อกี้ครับในที่คุณมารีได้พูดถึงในเรื่องของทุนที่มีอยู่แล้วมันกำลังจะหายไปเนี่ยพรุ่งนี้คุณมารีก็จะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอในกัมพูชานะครับแล้วจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ต้องมาลองฟังต่อแต่อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างในกัมพูชามีกลุ่มของผู้ลี้ภัยกลุ่มสุดท้ายที่ได้ย้อนกลับเข้าสู่ประเทศของตัวเองเนี่ยเมื่อสัก15 ปี 15-20 ปีที่ผ่านมาแค่นี้เองคุณมารีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่เราคิดว่ามันหายไปหรือทุนที่เรามีอยู่ที่มันหายไปเนี่ยมันสามารถถูกดึงกลับมาหรือไปสอบหามันมาได้แต่ว่ามันใช้เวลานานแล้วส่วน
ของประสบการณ์ตรงของเธอเองเนี่ยในกัมพูชาตอนนี้ก็ยังทำสิ่งนี้ไม่ได้โดยที่จะถ้าเราไม่พูดถึงสงครามเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันจะเป็นยังไงอย่างที่นี้เราฟังกัน So to briefly conclude, I would say that it is a little bit like a compression of time. It's like Cambodia now, in this all this research that we've been dealing with today. It's like we're really far behind, and we are tracing back. We're trying to trace back all the things that we have lost, and it is such a fortune that participants from, speakers from other countries have pushed much more the research on the field from the discussions that what could be preserved shall be maintained and shall be kept, but within a way that allows innovation, that allows criticisms and also exchange. ก็เขาก็รู้สึกดีที่ได้เห็นตัวอย่างจากประเทศอื่นๆที่ได้มีการเก็บในองค์ความรู้เหล่านี้นะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าในส่วนของประเทศกัมพูชาเองเนี่ยคงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งที่จะต้องมานั่งตามเก็บองค์ความรู้เหล่านี้ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยมีทุนดีอยู่แล้วก็เธอก็มองอีกว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่เราควรจะต้องมาคิดกันต่อไปในเรื่องของสิ่งอะไรที่เราอยากจะเก็บและเราจะเก็บมันอย่างไรเราจะเอาองค์ความรู้เหล่านั้นมารวมกับinnovation มารวมกับเทคโนโลยีได้อย่างไรหรือเราจะเอามันมารวมกับวิถีชีวิตของคนปัจจุบันได้อย่างไรครับก็ต้องมาฟังพวกนี้นะครับเพราะว่าเรามีวิทยากรอีกหลายท่านแล้วก็มีงานดีๆมากมายที่อยากให้ผู้ชมนะครับแล้วก็นักการศึกษาแล้วก็นักศึกษานักการศึกษาทั้งหลายได้เข้ามาร่วมเพราะว่ามันเป็นโอกาสดีมากที่พวกเราจะได้เห็นภาพแนวโน้มตัวอย่างต่างๆที่ทำให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่สิ่งทอและแฟชั่นของว่าเราจะได้พัฒนาแบบที่เป็นระบบหรือว่ามีการวิพากษ์ที่มันเข้มข้นขึ้นเพื่อที่เราจะไม่อยู่กับที่สิ่งที่ผมอยากสรุปนิดนึงจากเมื่อกี้คือเก็บจากที่ทุกคนได้วิทยากรทุกท่านได้พูดมีประเด็นที่น่าสนใจผมมองทุกอย่างตรงนี้เป็นคำถามเป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจมากๆอย่างโคเวนกรได้พูดถึงว่าเราพัฒนาแต่มันเป็นการพัฒนาไปสู่ทางตันการพัฒนานี้มันจริงๆมันเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรทำไมเราเรียกว่ามันการพัฒนาแต่ว่ามันพาเราไปสู่ผลทางที่เล็กลงในขณะที่อาจารย์กฤษได้พอยต์ขึ้นมาว่าจริงๆแล้วคนต่างจังหวัดที่มีทุนเดิมที่ดีเนี่ยเขาไม่พัฒนาต่อยอดทุนนั้นแต่เข้ามาเป็นแรงงานในเมืองหลวงสนุกกว่าความเพลิดเพลินความแฟนซีต่างๆที่ทำให้สิ่งที่เป็นต้นทุนที่มีความดีงามหรือว่ามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วกับไม่เอาหรืออย่างที่คุณมาลินพูดเนี่ยระบบการศึกษาของบ้านเราก็ถือเป็นการศึกษาที่มีคุณภาพมากๆเราตั้งคำถามกับมันจริงจังหรือเปล่าทำไมสถานการณ์ของผ้าแม้แต่ในเขมรในประเทศเพื่อนบ้านเราหรือแม้แต่เราก็เขาอาจจะช้ากว่าเราหน่อยเนื่องจากภัยสงครามแต่ว่าของเราก็อย่าเพิ่งมองว่าเราดีกว่าเพื่อนบ้านทุกประเทศเพราะเราก็ยังมีปัญหาทุกหลายอย่างที่อาจจะต้องแก้ไขแล้วก็อันนึงที่มีประเด็นอยู่ก็คือเราร่วมกันตรงนี้เราร่วมกันคิดเรามีไอเดียเราช่วยกันคิดปัญหาต่อไปคือแล้วเราเอาความคิดนี้ทั้งหมดไปใช้หลังจากนี้อย่างไรโดยเฉพาะนักการศึกษาในบ้านเราต้องปรับตัวด้วยมันกับสถานการณ์ที่นักศึกษาเองก็มีคำถามแต่อาจจะไม่ได้ยังไม่มาตอบนักศึกษาเองก็มีคำถามทุกเทอมนักศึกษาจะถามว่าอะไรทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเรียนอย่างนั้น
ทำไมหนูทำไม่ได้ทำไมหนูไม่มีงานทำหรือว่าหนูไม่ทำอะไรดีคือทั้งระบบและก็ตัวผู้เรียนสุดท้ายแล้วการตั้งคำถามทั้งหมดอาจจะต้องไปสู่การค้นหาจริงจังขึ้นหรือเปล่าเพื่อที่จะให้ซิมโพเซียมครั้งนี้ไม่เป็นมัน So he was hoping that through the discussion and the presentation today and tomorrow, we can arrive at some sort of systemic development. But the point is that whether we think that there's no future or there's not much change that can be done, we should question everything. Even though we have some conclusion already, that conclusion can be open for discussion, and it can also be another open-ended questions that we can together work to find out the answers. So, for example, why do people from the rural area values coming in to the city to work for a factory more so than to continue the tradition? Or what about the role of the design educator? How can we might think that we have a good system in place already, but we cannot be complacent. We have to push further, and we have to think about what's next, and what can we do more, and should we be more serious about this, and how can we apply all the knowledge that we learn or through the discussion in the last from today and tomorrow, and go beyond that. ค่ะขอบคุณมากค่ะก็ในส่วนที่เก็บตกได้นะคะในวันนี้นะคะแล้วก็น่าสนใจมากเพิ่งตะกี้นี่เองค่ะที่คุณมารีนพูดถึงเรื่องของพูดถึงเรื่องของประเด็นของสถานการณ์ในแคนเบอร์เดียนะคะว่ามันไม่ใช่แค่การอนุรักษ์อย่างเดียวแล้วมันต้อง retrace ก็คือต้องรื้อกลับไปหารอยต่อนะคะแล้วก็จะต้องนำสิ่งนั้นมา expand คือมาขยับขยายมันยังไงมา revive อีกมาทำให้มันเกิดมีชีวิตกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็รวมทั้งการ exchange คือทำยังไงที่เราจะ exchange กันด้วยแลกเปลี่ยนกันด้วยมันไม่ใช่แค่การใช้กระบวนการที่เป็นเชิงเดี่ยวแล้วมันจะต้องอาศัยกระบวนการที่มันเป็นมิติกว้างพอสมควรนะคะแล้วก็ประโยคที่จับมาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นข้อสรุปที่ดีสำหรับวันนี้อีกประโยคก็คือเรื่องของก็คือคำที่ว่าeverybody have to be done in a way I quite like what you said that ก็หมายความว่ามันเหมือนกับเราสามารถที่จะทำในตามสภาวะความเหมาะสมของเราแล้วก็ตามความสามารถตามศักยภาพของเราเท่าที่สิ่งแวดล้อมของเราจะเอื้ออำนวยนะคะค่ะแต่ก็มันก็ยังมีรายละเอียดอีกมากมายนะคะแต่ก็พรุ่งนี้ต่อคงจะต้องต่อพรุ่งนี้นะคะค่ะเราจะต้องสคริปต์ไปสู่ขั้นตอนของพิธีก็จริงๆแล้วก็อยากจะคุยกับอาจารย์แล้วก็พิธีกรทุกท่านอีกมากมายนะครับในส่วนนี้ก็คิดว่าเวลาค่อนข้างจะกระชั้นทีมงานก็จะใช้ความสามารถอย่างที่สุดในวันพรุ่งนี้นะคะในเรื่องที่ยังจะได้รับเต็มแต่ว่าเวลาก็ยังจะควบคุมกันได้นะคะก็ให้ซิมโพเซียมกัน100 วันผมก็ไม่หมดครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามขมวดประเด็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะส่งมอบผ่านต่อไปสู่ผู้ชมแล้วก็นักศึกษาหลายๆท่านที่สนใจในความรู้ในเรื่องสิ่งทอและแฟชั่นครับ So due to the limited amount of time that we have today, we're already running late. So we have to wrap everything up, and hopefully you continue to be with us tomorrow. And we're hoping to be better with the schedule tomorrow. ขอบคุณมากครับขอบคุณวิทยากรทุกท่านเลยครับ